วัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการหาเงินจาก Lazada Affiliate นะครับด้วยการทำ YouTube มีวิธีการทำยังไงบ้างวันนี้ผมรวบรวมมา4วิธีนะครับไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างวิธีง่ายๆก็คือเราจะใช้ YouTube นะครับในการที่จะส่งลิงก์นะครับไปที่ Affiliate นะครับของ Lazada ซึ่งการทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับมันมีวิธียังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่าศักยภาพของ YouTube เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือนะครับ YouTube เนี่ยสามารถติดในผลการค้นหาของ Google ได้นะครับถ้าเราพิมพ์ใน Google เนี่ยเราจะเห็นว่าบางคีย์เวิร์ดเนี่ยนะครับมันมีวิดีโอเนี่ยอยู่อันดับบนสุดเลยข้อที่2ก็คือ YouTube เนี่ยสามารถนะครับทำอันดับในคีย์เวิร์ดที่เราต้องการนะครับในผลการค้นหาของ YouTube เนี่ยเขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น Search Engine ก็คือเอาไว้ค้นหานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรารู้เรื่อง SEO เนี่ยเราสามารถปรับแต่งวิดีโอของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในผลการค้นหาของ YouTube อันดับต้นๆได้นะครับ3ก็คือ YouTube เนี่ยถ้าเรามี Subscriber หรือว่ามีคนติดตามเนี่ยจำนวนหนึ่งเราสามารถทำวิดีโอแล้วก็นำส่งไปแจ้งเตือนให้กับคนที่ดู YouTube ได้ดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นมากนะครับถ้าใครที่ไม่อยากพลาดวิดีโอในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ4นะครับประโยชน์ของ YouTube ก็คือถ้าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับทีวีนะครับนอกจากที่คนติดตามเราหรือว่า Subscriber ช่องเราเนี่ยนะครับจะเห็นวิดีโอนั้นแล้วระบบของ YouTube เนี่ยก็จะนำส่งวิดีโอของเรานะครับไปหาคนใหม่ๆที่มีความสนใจในเรื่องนั้นๆนั่นเองนะครับเราจะมาใช้ประโยชน์จากทั้งหมดเนี่ยนะครับของ YouTube ในการหารายได้จาก Affiliate กันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Lazada Affiliate คืออะไรเนี่ยผมทำวิธีการสมัครวิธีการขอลิงก์วิธีการโปรโมทครับไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านบนนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับใครที่ไม่รู้จัก Lazada นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าใน Lazada เนี่ยเป็นสินค้าที่จับต้องได้ก็อาจจะมี e-voucher อะไรบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่เราจับต้องได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะใช้การทำ affiliate ด้วย YouTube เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าคนเนี่ยนะครับจะมาเจอคลิปของเราด้วยอะไรบ้าง1นะครับก็คือสินค้าอันนั้นเนี่ยมันเรียกว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นโต๊ะตู้เตียงผ้าห่มกล้องวงจรปิดแบบนี้เนี่ยเป็นคีย์เวิร์ดที่เรียกสินค้านั้นๆนะครับอันที่2ก็คือชื่อยี่ห้อชื่อแบรนด์ยกตัวอย่างเช่นมูจิคอลเกตยี่ห้อต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เรียกว่ายี่ห้อนะครับนอกจากนั้นเนี่ยลึกลงไปนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นและก็ชื่อสีสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคีย์เวิร์ดจะทำให้คนเนี่ยค้นมาเจอ YouTube ของเรานั่นเองนะครับผมก็มีเครื่องมือฟรีนะครับที่เราสามารถค้นหานะครับว่ามีคนค้นหาใน YouTube เนี่ยนะครับด้วยคีย์เวิร์ดคำเหล่านี้เนี่ยมีบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับเป็น Ahrefs นะครับ Free Tools นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับเอาไว้ใต้คำบรรยายนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับเป็นเครื่องมือฟรีนะครับใครที่มีปัญหาว่า Uber Suggest เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ใช้อันนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีเขียนว่า YouTube Keyword Tools นะครับตรงนี้ก่อนอื่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นประเทศไทยก่อนครับตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองพิมพ์นะครับพิมพ์คำค้นหาลงไปอย่างเช่นนะครับผ้าห่มนะครับผมจะดูว่าคำว่าผ้าห่มเนี่ยนะครับใน YouTube นะครับที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนค้นหาคำว่าอะไรบ้างเราก็จะได้คีย์เวิร์ดมาแล้วนะครับก็มีผ้าห่มนะครับผีผ้าห่มนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับโอเคเนี่ยเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเราจะใช้คีย์เวิร์ดคำไหนดีในการเอามาตั้งชื่อนะครับผมลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะแล้วกันนะครับคำกว้างๆหน่อยนะครับเนี่ยนะครับเราก็จะมีโต๊ะนะครับโต๊ะต่างๆนะครับว่าใน YouTube เนี่ยคนค้นหาคำว่าอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถนะครับค้นหาจาก Google ได้อีกเช่นกันนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยมันติดทั้งใน Google แล้วก็ใน YouTube นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาค้นใน Google ได้อีกนะครับว่ามีคนค้นหานะครับมีปริมาณเท่าไหร่นะครับนี่ครับเราก็จะมีนะครับคีย์เวิร์ดต่างๆนับขึ้นมานอกจากนั้นนะครับก็มีคีย์เวิร์ดนะครับถ้าใครที่เสียเงินใช้นะครับตัว Ahrefs แบบเสียเงินนะครับอันนี้ผมใช้อยู่เดือนละ$99นะครับเนี่ยผมก็หาคีย์เวิร์ดมาให้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคีย์เวิร์ดที่มีคนค้นหาจริงๆนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ Lazada นะครับรองเท้าสุขภาพนะครับซึ่งคีย์เวิร์ดพวกนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคีย์เวิร์ดที่คนค้นหาใน Google เข้ามาเจอเว็บไซต์ Lazada เขาคลิกเข้ามานะครับก็จะเป็นคีย์เวิร์ดที่เราสามารถนำเอาไปปรับแต่งเป็น
คีย์เวิร์ดใน YouTube ในบล็อกต่างๆเนี่ยได้หมดเลยผมจะแจกคีย์เวิร์ดฟรีนะครับก็อันนี้เนี่ยหลายพันคำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น Excel ไฟล์นะครับแล้วก็เอามาแจกเพื่อนๆใครสนใจที่จะเอาตัวคีย์เวิร์ดของ Lazada เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับก็บอกกันไว้ก่อนนะครับว่าจะดาวน์โหลดคีย์เวิร์ดเนี่ยนะครับก็รบกวนขออีเมลหน่อยนะครับกรอกอีเมลแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ดาวน์โหลดไปให้ทางอีเมลนะครับใครที่ไม่สะดวกใจในการที่จะกรอกอีเมลเนี่ยก็ไม่ต้องเอาคีย์เวิร์ดนี้ก็ได้นะครับก็ไปใช้ตัว Href แบบฟรีนะครับลองค้นหาดูเองก็ได้พอเรารู้แล้วนะครับว่าคีย์เวิร์ดเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็จัดการเลยในการที่จะเอาคีย์เวิร์ดเนี่ยนะครับมาทำเป็นวิดีโอซึ่งประเภทของการที่จะเอาคีย์เวิร์ดเนี่ยมาทำเป็นวิดีโอเนี่ยผมแบ่งออกมาเป็น4แบบนะครับ4แบบโดยการที่เราเอามาทำวิดีโอเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่าเราจะทำเป็นในมุมมองไหนดียกตัวอย่างเช่นนะครับอันดับ1นะครับนี่นะครับผมจะใช้เป็นช่องภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำช่องไทยเนี่ยเดี๋ยวมันไปโดนของคนไทยด้วยกันนะครับก็เป็นแนวคิดแล้วกันนะครับก็คืออันแรกนะครับก็จะทำเป็นแบบรีวิวนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่า PlayStation 5เนี่ยนะครับเราก็เอามาทำวิดีโอเลยนะครับตั้งชื่อเป็น PlayStation 5นะครับรีวิวนะครับก็คือคีย์เวิร์ดบวกด้วยรีวิวนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยดูวิดีโออันดับ1ครับ6 ล้านนะครับ2 ล้านนะครับเห็นไหมครับอันดับแรกนะครับก็คือคีย์เวิร์ดบวกด้วยรีวิวนะครับเวลามันมีสินค้าออกใหม่มือถือออกใหม่คอมออกใหม่นะครับแกดเจ็ตอะไรออกใหม่นะครับเราก็มาทำวิดีโอเริ่มต้นด้วยการใส่ชื่อแบรนด์นะครับชื่อสินค้านะครับตามด้วยคำว่ารีวิวนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นอีกวิดีโออีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือคีย์เวิร์ดนะครับตามด้วยซื้อที่ไหนเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ตัวคำว่า PlayStation 5นะครับนี่ก็คือเป็นฝรั่งเขาก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือซื้อที่ไหนนะครับนี่เห็นไหมครับมันมีคนค้นหาจริงๆนะครับมันมีคนจะพิมพ์คำว่านะครับสินค้าชื่อยี่ห้อนะครับตามด้วยคำว่าซื้อที่ไหนซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยผมได้มาจาก Ahrefs เนี่ยมันโชว์สถิติว่ามีคนชอบพิมพ์คำว่าซื้อที่ไหนราคานะครับคำพวกนี้เนี่ยจะเป็นคำที่คนนิยมพิมพ์มากแล้วก็อีกคำหนึ่งที่ชอบพิมพ์กันก็คือชื่อยี่ห้อชื่อสินค้านะครับตามด้วยคำว่าพันทิปนะครับคนก็อยากจะอ่านรีวิวนั่นเองนะครับเราก็ใช้คำนี้เลยนะครับซื้อที่ไหนนะครับคีย์เวิร์ดตามด้วยซื้อที่ไหนนะครับคีย์เวิร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็นราคานะครับนี่นะครับคนก็อยากจะรู้ราคานะครับคือเวลาที่คนเขาดูรีวิวอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยคนก็จะค้นหานะครับว่าราคามันเท่าไหร่มีส่วนลดไหมนะครับมันเป็นช่วงจังหวะของคีย์เวิร์ดนั่นเองนะครับถ้าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับ PlayStation 5เนี่ยเราใช้คีย์เวิร์ดคำนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันค่อนข้างกว้างคนเนี่ยยังไม่ตัดสินใจนะครับแต่ถ้าเราสโคปลงมาเป็น PlayStation 5 Review นะครับอันนี้เนี่ยคนก็ยังไม่ตัดสินใจแต่ว่ารอดูรีวิวก่อนนะครับพอคนดูรีวิวเสร็จนะครับเริ่มจะตัดสินใจแล้วนะครับก็ดูว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ส่วนลดถ้าคนพิมพ์คำว่าส่วนลดคูปองปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคนกำลังจะเริ่มจะซื้อแล้วนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า buying keyword ซึ่งเป็นช่วงจังหวะของคนที่กำลังจะซื้อแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราทำ YouTube เนี่ยนะครับเราใส่คีย์เวิร์ดพวกนี้ลงไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็ใส่เรื่องของคูปองส่วนลดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่คนจะซื้อผ่านลิงก์ของเราเนี่ยก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของราคานะครับอันนี้นะครับราคาเมื่อกี้ซื้อที่ไหนอันนี้ก็เป็นราคาเห็นไหมครับของ Tech Offsite เนี่ยนะครับก็รีวิวนะครับนี่เห็นไหมครับรีวิวนะครับเนี่ยซื้อรุ่นไหนเห็นไหมครับบางคนก็นิยมวิดีโอเดียวเนี่ยใส่ทุกคีย์เวิร์ดเลยนะครับเป็นการสแปมคีย์เวิร์ดนะครับถามว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับแต่ว่าคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันตอบสนองกับคนที่ค้นหาหรือเปล่านะครับต่อมานะครับอันสุดท้ายละนะครับก็คือการที่ทำจัดอันดับนะครับอย่างเช่นเราจัดอันดับ10อันดับ5อันดับนะครับสมมติว่าเราทำเรื่องเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดเรื่องของผ้าห่มเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ10อันดับโต๊ะกินข้าวสไตล์มินิมอลประจำปี2021นะครับเราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันก็จะเป็นการที่ให้คนเนี่ยเข้ามาเลือกนะครับว่า10อันดับนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละอันดับเนี่ยเราก็มีลิงก์ Affiliate ของเราแปะลงไปนะครับวิธีแรกก็ประมาณนี้นะครับวิธีแรกก็คือการเอาวิดีโอเนี่ยครับมาทำรีวิวมานำเสนอในมุมที่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับซื้อที่ไหนแล้วก็ทำเป็นท็อป 10 นะครับวิธีต่อไปนะครับก็คือการเปิดกล่องฝรั่งเขาเรียกว่า unboxing นะครับรีวิวแกะกล่องเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับไอตัวรีวิวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย
ก็เหมือนกับว่ากล่องเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็แกะดูว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างมันมีส่วนประกอบมันมีสายมันมีอะไรนะครับพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่ารีวิวแกะกล่องนะครับคนก็นิยมดูเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า unboxing นะครับประเภทที่3นะครับประเภทที่3ของการทำวิดีโอ Affiliate นะครับก็คือการสอนการใช้งานนะครับสมมุติว่าถ้าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็สอนในการประกอบเราทำกล้องเกี่ยวกับพวกกล้องหน้ารถเนี่ยเราก็สอนการติดตั้งนะครับสอนการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth นะครับวิธีการใช้งานเราก็ใช้คีย์เวิร์ดเหมือนเดิมนะครับตามด้วยวิธีการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับสอนนะครับการใช้งานนะ PlayStation 5 เห็นไหมครับนี่นะครับใช้ยังไงเสียบปลั๊กยังไงเห็นไหมครับคือบางคนมันก็ไม่รู้จริงๆนะครับอย่างผมเนี่ยผมได้โต๊ะมานะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันประกอบยังไงนะครับคู่มือก็ไม่มีผมก็เปิด YouTube เลยนะครับแล้วดูว่ามันประกอบยังไงนะครับสุดท้ายเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำก็คือการเปรียบเทียบนะครับสมมุติว่าผมทำ iPhone นี่ครับเปรียบเทียบกับ Samsung Oppo Vivo ผมทำ PlayStation 5 นะครับผมก็มาเทียบกับ Xbox เอา2ขั้วเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับผมทำเกี่ยวกับ Mi Box นะครับ Mi Box กับ Chromecast นะครับอันไหนดีกว่ากันผมก็มาเปรียบเทียบนะครับซึ่งวิดีโอเปรียบเทียบเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงพอสมควรนะครับเพราะว่าคนมันก็อยากจะรู้นะว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแล้วพวกสาวกติ่งทั้งหลายเนี่ยนะครับจะมาไฟท์กันนะครับในคลิปวิดีโอของเรานะครับเพราะว่าสาวก Android กับสาวก Apple เนี่ยนะครับมาเจอกันนะครับในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์กระจายเลยครับเพราะว่าต่างคนต่างจะเคลมว่าของตัวเองดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็เป็น4ไอเดียนะครับในการทำวิดีโอ Affiliate นะครับและในวิดีโอเนี่ยเราอย่าลืมบอกคนดูด้วยนะครับว่าเรามีส่วนลดเรามีคูปองเรามีชี้เป้านะครับชี้เป้าว่าให้ไปซื้อที่นี่นะเสร็จแล้วเราก็แปะลิงก์ Affiliate นะครับแปะลิงก์ Lazada Affiliate เนี่ยเอาไว้ใต้วิดีโอบอกคนดูด้วยว่าคลิกผ่านลิงก์ข้างล่างนะมีคูปองมีส่วนลดอะไรไปคลิกด้วยนะคือถ้าเราบอกว่าไปซื้อเนี่ยตามลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็งั้นแต่ถ้าเราบอกว่านะครับเราไปซื้อมาจากร้านนี้มีส่วนลดร้านนี้เชื่อถือได้รีวิวเพียบความมั่นใจหรือว่าความที่รู้สึกอยากจะคลิกลิงก์เนี่ยมันก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่บอกว่าการทำ Affiliate แบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่มั่นคงยั่งยืนนะครับถูกต้องครับการที่เราแปะลิงก์ Affiliate ใต้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะครับจะบอกตรงๆเลยก็คือมันเป็นการที่เราไปสนับสนุนธุรกิจของ Lazada หรือว่า Affiliate เจ้าอื่นเนี่ยนะครับให้ธุรกิจเขาเติบโตแต่เราได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยครั้งเดียวจบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยวิธีที่ Advanced นะครับขั้นกว่านั่นก็คือการที่เราเก็บกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไว้กับตัวเราก่อนเราเก็บคนที่ดู YouTube ของเราเนี่ยนะครับเอาไว้กับตัวเราก่อนเก็บไว้ที่ไหนดีนะครับถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยเขานิยมเก็บด้วยการใช้อีเมลนะครับเก็บอีเมลขออีเมลเหมือนตอนที่ต้นวิดีโอเนี่ยนะครับใครอยากจะได้คีย์เวิร์ดนะครับผมขอแลกกับอีเมลเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เอาลิสต์อีเมลเนี่ยนะครับนำไปส่งข้อมูลบทความวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะครับเอาไปให้กับคนที่เขา submit เข้ามานะครับเหมือนกันนะครับทำ Lazada Affiliate เนี่ยนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับความนิยมเรื่องอีเมลสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าจะแมสเลยเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าให้เก็บใน Line Official Account นะครับเรามีอะไรมานำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายคนดูวิดีโอของเราบ้างคูปองส่วนลดพิเศษต้องแอดไลน์มานะเพื่อรับคู่มือนะครับวิธีการใช้งานวิดีโอของแถมอีบุ๊กอะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถสร้างมาครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราก็แจกให้คนไปเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องมีค่ามากพอที่เขาอยากจะแอดไลน์เพื่อมาขอนะครับถ้ามันไม่มีค่าเนี่ยเขาก็จะไม่แอดไลน์มานะครับแต่สิ่งที่เราจะได้ก็คืออะไรนะครับถ้าเรามี Line Official เนี่ยแล้วคนแอดมาหา Line เราเนี่ยนะครับต่อไปนะครับเรามีสินค้าตัวอื่นสินค้าตัวใหม่มีโปรใหม่ๆบอดแคสต์ไปหาเขานะครับเราก็จะได้นะครับค่าคอมมิชชั่นอีกเราก็จะได้โอกาสในการขายสินค้าของเราอีกเราจะมีช่องทางในการที่จะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน Line Official Account ของเราเนี่ยนะครับเป็นเงินได้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับนี่คือการที่เราเนี่ยนะครับไม่ได้ไปสร้างธุรกิจให้คนอื่นโตนะครับแต่เป็นการที่เราทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้เติบโตขึ้นไปด้วยซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างจะแอดวานซ์ไปหน่อยนะครับก็เรียกว่าฟันแนลนะครับฟันแนลก็คือกลวยการขายเราจะต้องมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าออฟเฟอร์นะครับหรือว่าข้อเสนอที่จะทำให้เขาเนี่ยแลกกับอีเมลหรือว่าแลกในการที่เขาแอดไลน์มานะครับแล้วเราก็ให้เขาเนี่ยนะครับคลิกผ่านลิงก์ Affiliate ของเราต่อไปเนี่ยเราก็บอดแคสต์ไลน์ประมาณนี้นะครับเหมือนกันนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะทำเป็นอีเมลซีเควนต์นะครับก็จะส่งอีเมลนะครับส่งไปหาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดึงนะครับคนที่เขา submit อีเมลเนี่ยนะครับให้อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ
ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะได้ไอเดียในการที่จะเอาไปทำกันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบในการซื้อของออนไลน์แล้วก็อยากจะทำ YouTube แล้วอยากทำการรีวิวเนี่ยนะครับก็ลองเอาไอเดียที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับไปทดลองทำกันดูนะครับถ้าวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ให้วิดีโอนี้หน่อยนะครับ YouTube เนี่ยก็จะได้ส่งวิดีโอนะครับไปให้กับคนที่สนใจเนี่ยเขาได้มาดูวิดีโอนี้ด้วยนะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ